โจทย์ของเราก็คือดาราฮอลลีวูดกับโจทย์นี้พวกเราจะมีเวลาสักกันทั้งหมดเนี่ยกี่ชั่วโมงครับนิวครับตกใจจัดแต่พี่แม่งโคตรเร่งเลยนะแต่วันนี้มีคนตกรอบแน่นอนใบหน้ายังไม่ได้เข้าไปแตะเลยปะฉะนั้นโจทย์ของเราในวันนี้ เราจะสลับโจทย์กันครับ ถ้าใครทำไม่ดีรอบนี้ก็คือตามสภาพครับ อยากเป็นที่หนึ่งมั้ง สวัสดีครับชาวบราเตอร์ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับ Tattoo Warrior Thailand รวมกันมันกว่าหลังจากใน EP ที่ผ่านมานะ EP ที่แล้วเนี่ยนั่นเป็นแค่น้ำจิ้มเป็นแค่รอบออดิชั่นเท่านั้นนะครับกับการแข่งขัน Cover Up ในสไตล์ของช่าง NT Tattoo เป็นงาน Cover ครับปกติแล้วงาน cover ที่เราทำกันที่ร้านจะทำกันฝ่ามือนึงก็ประมาณ 6-8 ชั่วโมงอันนี้คือปกติที่เราทำกันนะครับงานเดิมกับงานใหม่เนี่ยแทบจะไม่มีที่ติครับก็ยากนะครับเคยทำงานสไตล์นี้ก็โอ้โหลงล็อกยากมากผู้ชนะคือไมค์ครับนี่คือโจทย์ครับเหตุผลเพราะว่าดูเซ็กซี่และหนุ่มโตหรือเปล่าครับ ขอแนะนำน้องใหม่ที่อยู่กับ NT Tattoo นะจะมาเป็นน้องใหม่ขอต้อนรับน้องนัทครับก็ตกใจแบบว่าก็ตกใจเลยแบบว่าเป็นน้องใหม่เนาะนะครับแล้วก็จะร่วมแข่งขันกับเรานะครับในซีซั่นนี้ด้วยอยากเป็นที่หนึ่งมั้งอยากเก่งไงก็มันอยากเก่งมันอยากเอาชนะเปียว่าได้นะพี่แต่ไม่รู้อะเดี๋ยวนึกไม่ออกพี่ทุกคนได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าโจทย์ในสัปดาห์นี้ EP แรก EP นี้ที่เราเอากันจริงๆนะครับต้องมีผู้ตกรอบแน่นอนโจทย์ของเราก็คือดาราฮอลลีวูดกับโจทย์นี้พวกเราจะมีเวลาสักกันทั้งหมดเนี่ยกี่ชั่วโมงครับนิวครับแม่งโคตรเร่งเลยนะผมแม่งไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาสักอะไร3 ชั่วโมงมาก่อนเลยตั้งแต่เริ่มสักมาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยว่าจะแบบไม่คิดกูต้องรีบไปไหนอะไรขนาดนี้วะเนี่ยพยายามวางแผนเป็นก้อนเลยหน้าก้อนนี้ผมโอเคผมต้องทำแบบผมดำอะครับพี่ได้แบบว่า3 ชั่วโมงนี่มันน้อยมากเลยครับพี่3 ชั่วโมงนี้เราจะได้เห็นความหายนะลนลานและก็เละเทะ EP นี้แน่นอนครับเพราะว่าในความเป็นจริงช่างศักดิ์ทั่วโลกผมว่า3 ชั่วโมงแม่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ Tattoo Warrior Thailand ซีซั่นแรกรวมกันมันกว่าทั้งทีแค่นั้นคงไม่ได้หรอกครับคนใดคนหนึ่งในนี้จะเป็น Master of Black Work เท่านั้นฉะนั้นโจทย์ของเราในวันนี้เราจะสลับโจทย์กันครับเหมือนก็ลวนอะแบบว่าตื่นเต้นไปหมดเลยอะไรเงี้ยอันนี้ผมตามตรงนะพี่ผมเฉยๆอะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องมีเล่นลิ้นแน่นอนอะไรแบบที่ผมวาดผมวางแผนไว้ไงพี่ก็ไม่รู้ว่าถ้าได้แบบที่คนอื่นเขาทำมามันจะยังตรงตามแผนที่เราวางไว้ไหมอะไรแบบนี้ครับไมล์รอบที่แล้วไมล์ได้ที่1ไมล์จะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้สลับโจทย์แต่ว่าไมล์จะต้องเลือกให้คนอื่นว่าใครจะได้สลับกับใครโดยที่ไมล์ต้องเลือกจากงานที่ไมล์คิดว่าดีที่สุดเป็นชิ้นแรกแล้วก็ไล่สเต็ปไปจนถึงงานชิ้นสุดท้ายที่คิดว่าแย่ที่สุดเอาไงดีวะคุณจะแบบเป็นพระเอกดีไหมวะให้เขาทำของเขาไปเลยหรือกลัวชนะไปเลยทำทุกอย่างเพื่อให้ชนะถึงเวลาที่มายแชมป์ของสัปดาห์ที่แล้วจะเป็นคนแจกโจทย์แล้วนะฮะบอกกันเลยนะ
เพื่อนก็เพื่อนเถอะแม่งมีสิทธิ์แตกหักกันวันนี้แหละพร้อมไหมคุณ พร้อมครับพี่ อ่ะ เริ่มเลยครับ คือรูปไหนครับ นี่ครับ มายจะให้กับใคร พี่อาร์มครับ ไปก่อนนะ โอ้โห อยากสั่งงานตัวเองครับพี่ ไม่เป็นไรครับพี่ตามเกม ลุ้นอย่างเดียวครับ อย่าได้ขออาจารย์ท็อปพอ พี่เจครับ ของใครที่ไม่อยากได้ที่สุดแล้วในแบบทั้งหมด ของพี่ท็อปเนี่ยนะครับพี่ ไม่อยากได้ พี่ท็อปครับ โอ้ยเหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยบอกกันเลยว่าโคตรโหดไอ้สัสเอเลี่ยนเจอรูปผู้หญิงเข้าไป ไม่รู้ดิผมไม่เคยเจอโจทย์อย่างเงี้ยซึ่งผมตื่นเต้นนะ ได้เจอโครงของคนอื่น แล้วผมอยากจะยัดลายเส้นผมเข้าไปในงาน มันมีความสนุกในอีกแบบหนึ่ง พี่เบสครับ ไอ้โห มันกดดันแล้วก็มันกดดันแบบเหมือน2 ต่อพี่มันกดดันทั้งแบบที่มันไม่ใช่ของเราแล้วก็มันเรื่องเวลา ทุกคนได้รู้โจทย์กันไปแล้วนะครับว่าใครจะได้สักการออกแบบของใคร โจทย์ของเราในวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะหินมากนะ รอบออดิชั่นที่แล้วไม่มีคนตกรอบ แต่วันนี้มีคนตกรอบแน่นอน ถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วอย่างทุกคนเนี่ยไปเตรียมสเตชันกันให้พร้อมนะ เดี๋ยวคุณมีโอกาสเลือกผมบอกไว้ก่อนเลย แต่จะเลือกอย่างไร รอติดตามเตรียมความพร้อมครับ Tattoo Warrior Thailand มันเริ่มหนักคอขึ้นเรื่อย เอาจริงๆที่ผ่านมาเจอเมื่อก่อนมันหนักกว่านี้ด้วยซ้ำอะผมเชื่อว่านะ หลายคนอาจจะคิดว่าเราสามารถเลือกแบบได้ เลือกตำแหน่งที่จะสักได้ แต่ไม่ใช่นะฮะ สิ่งที่พวกคุณจะเลือกได้ก็คือ การจับฉลากในไข่ใบนี้นะครับ จะมีชื่อของหุ่นของเราในวันนี้ และตำแหน่งที่คุณจะต้องสักให้กับพวกเขา ผมว่าผมเอาอยู่แล้ว ส่วนที่ผมต้องหาก็แค่ทำยังไงก็ได้ให้คนอื่นเซอร์ไพรส์ เชิญหยิบคนแรกเลยครับเชิญครับ เล่นใหญ่ เฮฟวี่บอย เดี๋ยวก่อนนะ ขาหรือว่าแขนก็ได้แล้วแต่ โอ้โห เฮ้ย แขนครับอ่ะ ไป จับคู่กันไป เตรียมตัวเลยครับผม โอ้โห จะคนทำไมวะ ตำแหน่งที่จะสักคือ เมื่อกี้คุณบนใช่ไหมฮะ ขออะไร ขอให้สักง่ายหรือยาก ขอให้สักขาใช่ไหมแขนครับ ขาบนครับ ก็ต้องเอาให้อยู่อะครับพี่แบบพยายามวางแผนงานให้มันดีที่สุดนะครับพี่ ตำแหน่งคือขาครับ มันมีแต่คนเก่งมั้งพี่ มันรวมกันอะไรเงี้ย เหมือนเราโดนดรอกความมั่นใจลงอะไรเงี้ย วูฟดีใจ ตั้งแต่บอกกฎกติกามา นี่เป็นครั้งแรกที่ช่างพีคยิ้มนะฮะ หน้าบึ้งมาโดยตลอด ตำแหน่งคือขาครับ การ์ตูนครับ ตำแหน่งคือขาครับ โอเค สุดท้ายไม่ต้องจับหรอก มาเลยครับ ขาครับ
เชิญทัตทูเรเออร์ทุกคนไปเตรียมตัวนะครับ การสักจะเริ่มขึ้นแล้ว เชิญครับ เหลือเวลาอีก 3 นาทีนะครับ คุณช่างเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ประจำสเตชันนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับวันนี้เนี่ยเป็นโจทย์ที่พวกคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่วาดขึ้นมานะ ฉะนั้นมันจะต้องใช้เวลาในการสักเนี่ยยากแล้วก็นานกว่าปกตินะครับ เป็นไงครับนิวว่าวันนี้นี่ช่างแต่ละคนของ NT นี่เครียดไหมกับโจทย์ในวันนี้ที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้ออกแบบต้องมาสักในแบบของคนอื่นที่เขาออกเอาไว้ คือแล้วก็มายมันโยนโจทย์ให้ตั้งใจแกล้งอยู่เหมือนกัน บางคนทำงานเนียนก็ได้โจทย์ที่แบบว่าปีศาจบางคนสายปีศาจได้เนียนก็น่าจะเข้าทางมายที่มันบอกว่ามันเป็นเกม เพราะว่าถ้าผมมัวแต่เล่นแบบว่าพวกปกติธรรมดา เราก็เห็นกันทั่วไปเพราะที่ร้านมันก็เถื่อนกันแบบนั้นอยู่แล้ว เอาละครับตอนนี้ทุกคนประจำที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นิวครับก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน ขอให้มาสเตอร์ของ NT นิวพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ให้พวกเราได้เข้าใจกันสำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้ที่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ นิวเชิญ ผมย้ำอีกทีนะครับว่าเกมนี้มันเป็นสกิลเบสิกของร้านเรา ซึ่งเป็นสกิลที่แข็งที่สุดในร้านเราด้วย ถ้าใครทำไม่ดีรอบนี้ก็คือตามสภาพครับน่าจะตกในรอบนี้ แล้วก็พิจารณาตัวเองด้วยว่าน่าจะต้องไปฝึกเพิ่มนะครับ ปกติร้านเราแม่งจะไม่ค่อยรีบทำงานอะไรขนาดเนี้ยครับเพราะว่าเรื่องดีเทลด้วยเรื่องการใส่ใจกับการทำงานอะพี่มันรีบไม่ได้ครับ ถ้า Tattoo Warrior Thailand พร้อมแล้วพวกคุณมีเวลาแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ กับโจทย์ที่ถือว่าหินมากในวันนี้ 3 2 1 ลุย เอาวะมีแต่ต้องลุยอย่างเดียวแล้ววะถึงคนนู้นคนนี้ว่าจะเตือนว่าเวลาไม่พอนั่นนู่นนี่นั่น แต่ว่าไม่สนว่าพี่ เชื่อศักยภาพของเราทั้งหมดที่เราซ้อมมาให้แบบควบแน่นภายใน3ชั่วโมงอะ อยากชนะไหมก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะแต่ที่แน่ๆคือแม่งไม่อยากแพ้แน่นอน เป็นคนเดียวที่มีโอกาสได้สักงานตัวเองนะ ตรงเนี้ยเขาอินกับตรงนี้แล้วก็จริงๆก็ใหม่ในตัวเขาอยู่แล้วด้วย การวางแผนอะไรผมว่าตอนแรกผมกังวลกับดีเทลนะ เพราะว่าปากฟันอะไรคือแบบยิบเลย แต่ว่าดูจากตอนเนี้ยแล้ว นี่ถ้าเกิดว่าเขาช้าเนี่ยรวมถึงรูปมันออกมาไม่เพอร์เฟกต์ต้องโทษตัวเขาเองเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เลือกที่จะดีไซน์อย่างนี้ออกมาไมค์คิดว่าไมค์เลือกถูกแม้ที่เอารูปนี้เนี่ยมาแข่งขันในวันนี้ รู้สึกเลือกถูกครับ มันรู้สึกว่าผมได้พรีเซนต์ความเป็นตัวเอง และสิ่งที่ผมอินอยู่ณปัจจุบัน แล้วก็ดีใจจัดเลยที่แบบว่าได้ทำมันอะไรเงี้ยแล้วก็มันขายวิญญาณนะ3 ชั่วโมงอะพี่ อัพความเฉียบของมันจะแบบเน้นกับมันจะย่ำกับมันเอาให้แบบเฉียบคมกว่าเดิมนี่แหละครับผมว่าแม่งเป็นจุดที่แบบว่าท้าทายผมอีกแล้วผมแม่งก็โคตรชอบเลย อันนี้เพชรก็ถ้ามีการแข่งเรื่องความเร็ว เน้นเรื่องเวลาผมว่าผมได้แชมป์แล้วนะ เรามีการปรับเปลี่ยนแบบไงให้เข้ากับเรามากที่สุดเพราะว่าไอแบบตอนที่มาตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่แบบที่เพชรได้ดีไซน์มา ของผมน่าจะเป็นเขาโครงเรื่องของนีโอผมยังคงไว้ แต่ผมจะใส่เรื่องของพวกการใช้เส้นสับเส้นซอยเส้นเป็นแบบสไตล์ของผมเข้าไป โมงแรกเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเขาสักกันไปถึงไหนแล้ว รวมถึงว่าในสไตล์ที่เขาได้รับในวันนี้เนี่ยโจทย์ในวันนี้เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนยังไงบ้างให้เป็นตัวตนของเขามากที่สุดเพื่อทำให้งานเนี่ยเสร็จภายใน3ชั่วโมงโอ้โหนี่ก็ไปเยอะแล้วนะในชั่วโมงแรกเนี่ยเป็นไงฮะเรามีการปรับเปลี่ยนงานนี้ให้เข้ากับสไตล์เรายังไง ผมจะเปลี่ยนลายเส้นนะครับแบบว่าอาจจะเพิ่มคอนทราสต์มาด้วย แล้วก็ผมจะใช้การลากเส้นลงครับมันจะได้ฟีลแบบว่าอาจจะได้ฟีลแบบติดหลอนมานิดนึงอะครับ ก็คือเป็นตัวตนของเรามากยิ่งขึ้นทันไหม ทันครับ สบายเลยนะ สบายครับ อันเนี้ยเจอะครับได้โจทย์แบบคอนทราสต์กับตัวเขาเพราะว่าเขาเป็นคนสายแบบ
เรียบแล้วก็ถ้าหยาบก็ไม่ได้ขนาดนี้มันจะมีแบบเฮอร์เลอร์ของเขาด้วยแต่อันนี้คือแบบยับเลยดีเทลไม่พอนะบล็อกพวกนี้แต่ละเส้นแต่ละหนวดมันมีบล็อกอะไรของมันอยู่ถ้าเสียหลักหรือว่าไม่เข้าใจมันอันไหนสูงอันไหนต่ำอันไหนหน้าหลังนี่คือแบบพังได้เลยเหมือนกันก็คิดว่าทำได้แหละพี่ก็ลองไปฟิลนั้นบ้างแบบของอิดอะรูปเนี้ยอิดจะเป็นคนส่วนบล็อกมาข้างๆแต่แบบเนี้ยส่วนลงมีผลปะไม่ค่อยเท่าไหร่นะพี่เพราะว่าคือผมอาจจะดูเหมือนเส้นหลักของไอ้บูซะส่วนใหญ่อะพี่มันเหมือนแอบโชคดีนิดนึงตรงที่ว่าบูมันมีการใช้บล็อกใกล้ๆกับของผมเหมือนกันพี่เส้นที่บูทำเท็กเจอร์ไว้คือผมโละทิ้งหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นกำลังจะเปลี่ยนเป็นลายเส้นตัวเองหมดเลยครับพี่ไอ้คราวที่แล้วอะผมรู้สึกประหม่าเพราะว่าไม่รู้ว่าจะสักจบตามชั่วโมงที่เขากำหนดไหมแต่ทีเนี้ยก็รู้แล้วว่าในเวลาเนี้ยเราเอาอยู่พอทีเนี้ยการมาทำแบบเนี้ยผมก็เลยแบบใส่ให้มันแบบเกือบจะสุดไปเลยแล้วกันเพราะว่าก็ยังเชื่อว่าตัวเองก็ยังเอาอยู่อะพี่เหมือนบูว่างงานอยู่พี่เส้นผมแม่งเยอะชิบหายเลย อยากได้แบตเตอรี่เลยตอนนี้ F เป็นหนึ่งคนที่ทำงานเร็วมากเลยนะนิวคือผมว่า F พยายามดัดทุกอย่างให้เข้าทางเขาอยู่แล้วมั้งผมฟุกครับพี่ที่ได้แบบเป็นงานของน้องบอสด้วยพี่เรื่องนีโออะไรเขาเฉียบมาอยู่แล้วพี่ตอนแรกที่บริหารนะว่า3ชั่วโมงF คิดว่าวางแผนยังไงบ้างก็กะแบบว่าเดินเส้นให้จบแบบเร็วที่สุดอะพี่เพราะว่าเส้นมันเก็บขณะทำเงาได้ด้วยครับทีนี้พอเสร็จแล้วก็มาเริ่มที่หน้าเลยครับพี่เดี๋ยวดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง ตรงเนี้ยผมเริ่มกังวลแล้วล่ะเพราะว่าคนอื่นอ่ะไปไกลกันอยู่เหมือนกันแต่ของดีมยังไอ้ส่วนสำคัญที่ผมบอกก็คือแบบใบหน้ายังไม่ได้เข้าไปแตะเลยปะใช่ไหมดีมใช่ครับพี่ดีมมีความรู้สึกตอนนี้ดีมทำงานช้าไปหรือเปล่าก็นิดนึงครับพี่เพราะว่าของผมมันเยอะผมปรับเปลี่ยนเป็นลายเส้นตัวเองนิดนึงครับถ้านั่งมันโอเคแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าลองโฟกัสแบบอย่างงู้นจะเร็วกว่าไหมหมายถึงให้เขานั่งหันมาอีกมุมหนึ่งครับนิวพอเปลี่ยนท่าปุ๊บเนี่ยนิวคิดว่างานจะไปได้เร็วใช่เพราะว่าการนั่งเวลาบิดเบี้ยวนิดนึงหรือว่าเราสักแล้วมุมมองมันไม่ได้เราคิดว่ามันตรงแต่พอมายืนอีกทีหนึ่งมันจะเบี้ยวเลยครับสมมุติเวลามันบีบใช่ปะเบียร์กำลังสักปืนอยู่ใช่ไหมแต่ว่าความสำคัญของรูปนี้มันคือหน้าเว้ยเดี๋ยวถ้าเราชะล่าใจหรือว่าเราคิดว่ามันทันบางอย่างที่สำคัญกว่าในแรงที่เราฟิตกว่าหรือว่าโฟกัสแรกที่เรากำลังดีที่สุดน่าจะไปลงที่หน้ามากกว่าตอนเห็นแบบมั่นใจนะว่าทัน แต่พอแบบทำไปไปง่วนอยู่กับปืนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงหน้าเบียร์ก็เห็นแหละว่าแบบมันไม่ได้มีเงาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากจะเป็นหนักกับผมกับปืนแล้วก็ปากคออะไรเงี้ยมากันที่น้องนัทคือต้องบอกว่านัทเองเนี่ยถือว่าเป็นน้องใหม่ของ NT Tattoo คือแบบเพิ่งมาเลยยังไงวะนิวก็คือห่วงสุดก็คือเขาเพราะว่าบอกสเกลอะไรมันต้องใช้เวลานานกว่าจะฝึกอันนี้ก็เร็วและรวบรัดกับเขาทันไหมผมว่าถ้าดูจากอันเนี้ยเสี่ยงอยู่เหมือนกันครับเหมือนแบบได้โจทย์หน้าคนด้วยแล้วเหมือนแบบหน้าคนนี่ก็เป็นอะไรที่แบบตัวเองกลัวตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเหมือนดออิ่งหน้าคนนี่แทบจะแบบเป็นศูนย์เลยเหลือเวลา1 ชั่วโมง 20แล้วถ้ายังเรียงลำดับความสำคัญของงานตัวเองไม่ได้ว่าเราต้องให้ความสำคัญกับตรงไหนในเวลาที่เหลือประมาณครึ่งหนึ่งผมว่าคุณอาจจะพลาดและตกรอบแล้วก็คงไม่ได้ไปต่อในเกมต่อไป5 4 3 2 1วางอุปกรณ์ครับไม่คิดว่างานมันจะโหดขนาดนี้ผมกลับรู้สึกว่าแบบมันเป็นหน้าเดียวมันไม่2 หน้าก็จุกนะแต่ก็มันก็ต้องรับให้ได้พี่ใครไม่อยากไปต่อยกมือเลยสละสิทธิ์ได้ครับออกมาเลยเพราะว่าผมเอาจริงสัตว์เลยผมแบบไฟลุกเหี้ยถ้าสมมุติว่าโปรเจกต์เนี้ยไปอยู่ในร้านอื่นกูว่าแม่งแทงกันตายนะ